ละครสั้น FC เรื่องลักสลับตัวตอนที่5มาแล้วค่ะหลังจากที่เจ้าหญิงลาเชลเธอหนีออกจากวังมาเธอว่ายน้ำมาเรื่อยๆและเธอก็ได้จมน้ำหายไปที่นี่คือที่ไหนนะโอ๊ยรู้สึกเจ็บหัวแล้วก็เจ็บคอจังนอนต่อดีกว่าไม่เรายังนอนไม่ได้ตื่นฉันอยู่ที่ไหนและที่นี่คือที่ไหนแล้วฉันคือใครคุณคือใครผมนั่นเหรอผมก็คือเจ้าของบ้านและเจ้าของห้องนี้ไงอย่างนั้นหรอกเหรอแล้วฉันเป็นใครฉันเป็นอะไรกับคุณฉันถึงมาอยู่ที่นี่อย่าบอกนะว่าเธอจำอะไรไม่ได้คุณเงียบไปทำไมฉันถามว่าฉันเป็นอะไรกับคุณเธอลองมองไปรอบๆสิเธออาจจะนึกออกก็ได้นะจะนึกออกได้ยังไงกันฉันไม่เคยมาที่นี่สักหน่อยแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนบอกฉันมาเถอะฉันเริ่มจะปวดหัวแล้วเธอจำอะไรไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยสวรรค์ช่างเข้าข้างเราจริงๆเสร็จฉันแน่ถ้าเธอนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะบอกเธอให้ก็ได้ว่าเธอคือใครบอกแบบนี้ตั้งแต่ต้นฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานึกฉันปวดหัวมากเลยฟังดีๆนะเธอชื่อทำไมต้องคิดนานคุณจะหาเรื่องอะไรโกหกฉันเนี่ยไม่นะคุณโกหกแน่ๆบอกมาเดี๋ยวนี้ฉันชื่ออะไรเธอชื่อเนเน่จำเอาไว้ไม่จริงนายโกหกไม่จริงใช่ไหมนี่มันเป็นละครนำเน่าชัดๆพล็อตเรื่องเน่าๆเธอหันไปดูสินั่นมีเก้าอี้เด็กหมายความว่าเราเคยมีลูกด้วยกันไงเธอกับลูกไปเล่นน้ำจมน้ำลูกเราตายแล้วจริงเหรอเนี่ยโถลูกแม่เอ๊ะแต่ว่าทำไมคุณดูไม่เศร้าลูกคุณตายทั้งคนนะผมทำใจได้นานแล้วตอนนี้ผมหิวมากคุณจะทำกับข้าวให้กินหน่อยสิกับข้าวเหรอฉันทำไม่เป็นหรอกฉันเคยทำด้วยเหรอเออใช่คุณทำเป็นและอร่อยมากเลยนะลองไปทำดูสิโกหกกันชัดๆฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยนึกไม่ออกด้วยว่าฉันทำกับข้าวเป็นแล้วนี่อะไรฉันไม่เคยเข้าครัวมาก่อนคุณต้องบ้าแล้วแน่ๆเอ้าคุณหายไปไหนแล้วเนี่ยเพิ่งคุยกันอยู่ตะกี้เองนะหายตัวเร็วชะมัดถ้ามีบอกคิดว่าเป็นผีเสียอีกฉันทำไม่ได้หรอกเฮ้ยเอายังไงดีฉันทำไม่เป็นฉันไม่เคยทำกับข้าวลักสลับตัว EP 5พระเอกของเรื่องคือเฟอร์รินซึ่งเป็นแวมไพร์และนางเอกของเรื่องของ EP นี้ก็คือราเชลเจ้าหญิงแห่งเมืองซากุระนั่นเองหลังจากที่เจ้าหญิงราเชลหนีออกมาเธอก็ได้ประสบอุบัติเหตุทำให้จมน้ำระหว่างนั้นพระเอกก็ได้มาช่วยไว้แต่ว่านางเอกใกล้จะเสียชีวิตเต็มทีพระเอกของเราจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือนางเอกโดยการที่จะดูดเลือดนางเอกเพื่อให้นางเอกได้กลายเป็นแวมไพร์จะได้มีชีวิตอมตะเหมือนอย่างเช่นพระเอกชีวิตของเธอนับจากวันนี้ไป
มันจะเป็นของฉันหลังจากพระเอกตัดสินใจได้เขาก็ค่อยๆก้มลงกัดไปที่คอของเธออย่างเบาดีต้อนรับสู่ครอบครัวแวมไพร์นะ